ภัตราแสงวิจิตรนะคะอดีตหมอรังสีรักษาและเวชศาสตร์นิวเคลียร์โรงพยาบาลศิริราชขณะนี้เกษียณอายุราชการแล้วค่ะวันนี้ก็อยากจะพูดถึงเรื่องของคอเลสเตอรอลนะคะซึ่งใครๆก็กล่าวถึงว่ามีคอเลสเตอรอลมากไม่ดีนะคะเราก็จะมาดูว่าเป็นยังไงคอเลสเตอรอลเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นไขมันวงนะคะแล้วก็เป็นไขมันที่มีประโยชน์มากต่อร่างกายของเรานะคะเราจะได้จากนมเนยเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็พวกตับหรือว่าสมองของสัตว์นะคะซึ่งจะมีคอเลสเตอรอลอยู่ค่อนข้างมากแต่คอเลสเตอรอลเนี่ยร่างกายของเราสร้างได้ถ้าเรากินมากเกินไปนะคะร่างกายเราก็จะลดการสร้างลงนะคะปกติแล้วเราให้กินจากอาหารข้างนอกได้ประมาณ300มิลลิกรัมร่างกายของเราเนี่ยสร้างคอเลสเตอรอลเองได้นะคะประมาณ500มิลลิกรัมถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวันถ้าเรากินคอเลสเตอรอลจากข้างนอกมากเกินไปตับของเราก็จะหยุดสร้างนะคะหรือสร้างลดลงนะคะคอเลสเตอรอลเนี่ยเวลาที่ได้มาจากอาหารมันจะถูกนำเข้าสู่ตับนะคะโดยไคโรไมคอนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะถูกนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายโดยLDL นะคะแล้วหลังจากนั้นเมื่อเลี้ยงแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะกลับมาโดย HDL นะคะจะนำกลับมาสู่ตับแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นน้ำดีค่ะน้ำดีเมื่อใช้ย่อยไขมันในลำไส้แล้วส่วนที่เหลือก็จะถูกขับออกไปทางอุจจาระนะคะปกติแล้ว LDL เนี่ยนำคอเลสเตอรอลไปให้ร่างกายใช้มันจะไหลไปตามหลอดเลือดเนี่ยถ้าสมมติว่าเหลือแล้ว HDL ไม่สามารถจะนำกลับได้มันจะถูกจับอยู่ที่ด้วยรีเซปเตอร์ที่ผนังของหลอดเลือดนะคะทำให้ผนังหลอดเลือดหนาแล้วก็แข็งทำให้เกิดโรคความดันสูงตามมานะคะเพราะฉะนั้นการที่มีคอเลสเตอรอลถึงแม้ว่ามันจะดีตรงที่ว่ามันจะช่วยเรื่องการเป็นส่วนประกอบของผิวผนังเซลล์ของเราทั้งร่างกายก็จริงหรือเป็นส่วนประกอบของน้ำดีนะคะแล้วก็เป็นส่วนประกอบของเซ็กซ์ฮอร์โมนทั้งของเพศหญิงและเพศชายก็จริงแต่ว่าถ้ามันมีมากเกินไปก็จะเกิดโทษได้อย่างที่บอกแล้วว่าเมื่อส่งมากไปแล้วใช้ไม่หมดมันก็จะเกาะจับอยู่ที่หลอดเลือดทำให้หลอดเลือดหนาแข็งแล้วในที่สุดก็เกิดเป็นความดันสูงนะคะเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือเราอย่ากินคอเลสเตอรอลมากเกินไปนะคะแต่อาจจะมีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดของเราเนี่ยมีน้อยลงได้นะคะถึงแม้ว่าเราจะกินตามปกตินี่ก็คือการที่เรากินเบต้ากลูแคนเนี่ยนะคะเบต้ากลูแคนจะช่วยดูดซับน้ำแล้วก็ทำให้คอเลสเตอรอลที่เรากินเข้าไปเนี่ยไม่สามารถจะถูกย่อยด้วยไลเปสได้นะคะเพราะว่ามันไม่ได้ผสมกับน้ำดีเป็นไมเซอรี่นะคะก็ทำให้ย่อยไม่ได้แล้วก็ตัวเบต้ากลูแคนก็จะพาคอเลสเตอรอลออกไปนะคะไหลออกไปจนกระทั่งถึงลำไส้ส่วนปลายนะคะก็จะถูกย่อยด้วยถูกเฟอร์เมนต์นะคะไม่ใช่ถูกย่อยถูกเฟอร์เมนต์ด้วยแบคทีเรียทำให้เกิดโปรไบโอนิกนะคะแอซิดหรือโปรไบโอเนตเนี่ยซึ่งตัวนี้จะถูกดูดซึมกลับไปที่ตับนะคะแล้วก็ไปยับยั้งการสร้างคอเลสเตอรอลใหม่ในตับนะคะเพราะฉะนั้นเบต้ากลูแคนมีส่วนดี2อย่างก็คือทำให้คอเลสเตอรอลดูดซึมเข้าไปในเลือดน้อยลงในขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำให้การสร้างคอเลสเตอรอลในตับลดลงค่ะปกติแล้วค่าของคอเลสเตอรอลนะคะเป็นค่ารวมของ HDL LDL นะคะแล้วก็ 20% ของไตรกลีเซอไรด์เพราะฉะนั้นถ้าค่าคอเลสเตอรอลสูงเพราะ HDL สูงไม่มีปัญหานะคะแต่ถ้าค่าคอเลสเตอรอลสูงเพราะมี LDL สูงแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์สูงอันนี้จะเกิดปัญหาทันทีนะคะเพราะว่าไตรกลีเซอไรด์สูงหลังจากที่เขานำไปใช้เป็นพลังงานหมดแล้วมันกลับมาสร้างคอเลสเตอรอลใหม่นะคะแล้วก็เมื่อคอเลสเตอรอลมากไปนะคะมันก็จะไปอยู่ในหลอดเลือดแล้วก็เกาะทำให้หลอดเลือดแข็งตัวเหมือนกับ LDL ที่นำคอเลสเตอรอลไปใช้แล้วปรากฏว่าใช้ไม่หมดคอเลสเตอรอลก็ถูกจับอยู่ที่ผนังหลอดเลือดด้านในเช่นเดียวกันทำให้ผนังหลอดเลือดหนาแล้วก็แข็งตัวแล้วก็ทำให้เกิดความดันสูงนะคะเพราะฉะนั้นการดูค่าคอเลสเตอรอลให้ดูที่ค่าของ LDL กับไตรกลีเซอไรด์นะคะเป็นหลักไม่ต้องถ้า HDL สูงก็โอเคนะคะถ้าคอเลสเตอรอลสูงจาก HDL
ไม่ต้องแก้ไขยังไงก็ตามถ้าสมมติว่ามี LDL สูงไตรกลีเซอไรด์สูงอันนี้เราจะต้องงดของที่จะเข้าไปใหม่คืองดไขมันนะคะงดเนื้อสัตว์งดนมเนยนะคะที่จะเข้าไปทำให้เกิดคอเลสเตอรอลสูงขึ้นนะคะในขณะเดียวกันให้ลดไขมันทรานส์แล้วก็saturated fatty acid หรือไขมันอิ่มตัวนะคะให้เพิ่ม HDL มากขึ้นให้ออกกำลังกายนะคะเป็นการที่เพิ่ม HDL นี่จะได้จากผักแล้วก็พวกน้ำมันพืชนะคะอาจจะเป็นน้ำมันที่มี unsaturated fatty acid นะคะพวกน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันเมล็ดนุ่นนะคะแล้วก็น้ำมันอะไรดอกคำฝอยน้ำมันดอกทานตะวันนะคะคาโนล่าหรือคอร์นออยล์อะไรพวกนี้นะคะก็จะช่วยเพิ่ม unsaturated fatty acid